ชาวเน็ตจีนบอกมาเที่ยวภูเก็ตประเทศไทยเจอแต่นักท่องเที่ยวรัสเซียเนื้อหาในคลิปนี้มีบรรยายไว้ดังนี้ครับภูเก็ตเป็นเมืองตากอากาศทางภาคใต้ของประเทศไทยจากประตูขาเข้าของสนามบินนักท่องเที่ยวจากรัสเซียออกมาจำนวนมากพร้อมกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ก่อนนี้ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียก็ได้รับความสนใจไม่น้อยเช่นกันมีป้ายเป็นภาษารัสเซียอยู่บนป้ายของร้านนี้ด้วยจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วป้ายที่มีภาษารัสเซียเขียนอยู่จึงมีเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกับจำนวนร้านอาหารที่ให้บริการอาหารรัสเซียเพิ่มขึ้นสะดวกมากเพราะมีเที่ยวบินตรงจากรัสเซียหลายเที่ยวประเทศไทยกลับมาบินตรงกับรัสเซียอีกครั้งในเดือนตุลาคมปีที่แล้วในขณะที่ประเทศตะวันตกจำกัดการยอมรับชาวรัสเซียเพื่อตอบสนองต่อการโจมตีทางทหารต่อยูเครนปีที่ผ่านมานักท่องเที่ยวชาวรัสเซียมากกว่า 800,000 คนมาเยือนภูเก็ตในช่วงเดือนมกราคมถึงมิถุนายนซึ่งเข้ามามากกว่าก่อนเกือบ10 เท่าตอนนี้ทุกคนยอมรับว่าเป็นดินแดนสยามเมืองยิ้มจริงๆไทยไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในการทำสงครามในยูเครนและรักษาความเป็นกลางจึงเห็นว่ามันเป็นกลไกจำนวนคนมีความสำคัญกับผลกำไรเนื่องจากการท่องเที่ยวเป็นแหล่งรายได้หลักและรักษาจุดยืนที่เป็นกลางเกี่ยวกับศรัทธาของชาวยูเครนไว้ด้วยการย้ายถิ่นฐานของรัสเซียก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเช่นกันว่ากันว่าผู้ซื้ออพาร์ตเมนต์หรูซึ่งมีราคามากกว่า20 ล้านเยนต่อห้องส่วนใหญ่นั้นเป็นชาวรัสเซียซอชรายการทอล์กโชว์ที่จริงจังซึ่งย้ายจากมอสโกเมื่อปีที่แล้วมาเปิดร้านอาหารกับเพื่อนชาวรัสเซียเมื่อเดือนมิถุนายนการใช้ชีวิตในรัสเซียซึ่งแยกจากส่วนอื่นๆของโลกนั้นไม่สะดวกสบายชาวรัสเซียจำนวนมากกำลังเริ่มต้นธุรกิจในไทยและเป็นผลดีต่อเกาะอีกด้วยภายใต้สถานการณ์เช่นนี้รัฐมนตรีต่างประเทศเคยมาเยือนจังหวัดภูเก็ตเมื่อเดือนกรกฎาคมซึ่งเป็นช่วงเดียวกับการเปิดสถานกงสุลใหญ่รัสเซียและทั้งสองประเทศเห็นพ้องที่จะกระชับความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนับตั้งแต่วิกฤตยูเครนรัสเซียได้เพิ่มการมีส่วนร่วมกับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการคว่ำบาตรชาวรัสเซียจำนวนมากหลั่งไหลเข้ามาในภูเก็ตจากข้อมูลของเลียนเฮอร์ซาบาลเพราะถูกตะวันตกบีบและหลั่งไหลเข้าสู่ภูเก็ตประเทศไทยข้อมูลแสดงให้เห็นว่าจำนวนวิลล่าสำหรับขายบนเกาะเพิ่มขึ้น 82%ตั้งแต่ปี 2565 มากกว่า 338 หลังซึ่งครึ่งหนึ่งซื้อโดยชาวรัสเซียจริงๆแล้วชาวรัสเซียชอบมาเที่ยวเมืองไทยมานานแล้วในฤดูหนาวชาวรัสเซียจำนวนมากไปเที่ยวเกาะทางใต้ของประเทศไทยเพื่อหลีกหนีความหนาวเย็นและใช้เวลาช่วงฤดูหนาวหลายๆคนคิดว่าภูเก็ตเหมาะสำหรับการท่องเที่ยวเท่านั้นแต่จริงๆแล้วการจัดที่อยู่อาศัยที่หลากหลายของภูเก็ตก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากรุงเทพเลยในด้านทรัพยากรทางการแพทย์ภูเก็ตมีโรงพยาบาลนานาชาติที่ได้รับการรับรองระดับโลกหลายแห่งเช่นโรงพยาบาลภูเก็ตอินเตอร์เนชั่นแนลโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตอินเตอร์เนชั่นแนลโรงพยาบาลดีบูอินเตอร์เนชั่นแนลเป็นต้นในเวลาเดียวกันภูเก็ตยังมีโรงเรียนนานาชาติชั้นนำของประเทศไทยเช่นโรงเรียนนานาชาติบริติชภูเก็ตโรงเรียนนานาชาติลีดเดอร์ภูเก็ตและอื่นๆซึ่งไม่เพียงดึงดูดชาวรัสเซียจำนวนมากเท่านั้นแต่ยังดึงดูดชาวจีนบางส่วนด้วยผู้คนที่จะย้ายไปอาศัยพร้อมครอบครัวจำนวนหนึ่งจึงเลือกที่แห่งนี้ครับเนื้อหาในคลิปบรรยายไว้ประมาณนั้นครับมาลองฟังคอมเมนต์ชาวเน็ตจีนกันต่อครับว่าพวกเขาคิดกันอย่างไรมุมมองชาวเน็ตจีนท่านแรกครับฉันไปชายหาดอีกแห่งหนึ่งในภูเก็ตฉันคิดว่าไปที่รัสเซียคนเยอะมากเป็นคนรัสเซียทั้งหมดจากกวางตุ้งมุมมองท่านต่อมาครับราคาบ้านในดูไบได้รับแรงผลักดันจากชาวรัสเซียเช่นกันจากซานซีคอมเมนต์ท่านต่อไปครับฉันเคยไปที่นั่นและถนนในป่าตองเต็มไปด้วยชาวรัสเซียและอินเดียจากเสฉวนความคิดเห็นชาวเน็ตจีนท่านต่อมาครับประเทศไทยไม่ขายวิลล่าให้ชาวต่างชาติจากซานซีความคิดเห็นท่านต่อไปครับฉันแค่อยากรู้ว่าทำไมภาษารัสเซียถึงพูดได้ทุกที่ในประเทศไทยจากเสฉวนมุมมองท่านต่อมาครับฉันพักอยู่ในโรงแรมที่มีชาวรัสเซียเป็นเจ้าของในภูเก็ตจากญี่ปุ่นคอมเมนต์ท่านต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยไม่ปลอดภัยแต่ทำไมต่างชาติเยอะจังจากเทียนจินความคิดเห็นชาวเน็ตจีนท่านต่อมาครับในอดีตใช้วีซ่านักเรียนในไทยมากกว่า 90%เป็นวีซ่าสำหรับหนังสือเดินทางในประเทศแต่ตอนนี้มากกว่า 90% เป็นวีซ่าสำหรับหนังสือเดินทางรัสเซียและที่สำคัญกว่านั้นตอนนี้ในภูเก็ตไม่มีบ้านมือหนึ่งหรือมือสองชาวรัสเซียซื้อเกือบทั้งหมด
ราคาค่าเช่าและที่อยู่อาศัยของบ้านหลังสำคัญเพิ่มขึ้นอย่างน่ากลัว เพราะมีคนรวยมากเกินไปในรัสเซีย เพราะผมเพิ่งกลับมาจากภูเก็ต จากฟูเจียน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ มีอีกเหตุผลหนึ่ง สยามปลอดวีซ่าสำหรับรัสเซียชาวรัสเซียจึงเลือกไปที่นั้น จากเทียนจิน มุมมองท่านต่อมาครับ มีผู้พูดภาษารัสเซียมากมายจริงๆทุกคนรอบตัวฉันพูดภาษารัสเซีย จากเบลารุส คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ เป็นเรื่องจริงที่ภูเก็ตมีชาวรัสเซียจำนวนมาก ส่วนในกรุงเทพและพัทยาค่อนข้างน้อย จากปักกิ่ง ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ค่าแท็กซี่ในภูเก็ตแพงมากผมเลยเช่ารถเองทุกครั้งที่ไปภูเก็ต จากสหรัฐอเมริกา ความคิดเห็นชาวเน็ตจีนท่านต่อมาครับ เมื่อก่อนผมไปเวียดนามนักท่องเที่ยวเป็นชาวรัสเซียเยอะมากเช่นกัน จากมณฑลเจียงซู มุมมองท่านต่อมาครับ เพราะมีชาวรัสเซียดันราคาในภูเก็ตเพิ่มขึ้นการแข่งขันที่ชั่วร้าย ตั๋วสำหรับการแสดงของรัสเซียนั้นไม่ได้ถูกกว่าตั๋วการแสดงอื่นๆ จากกวางสี คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ ทำไมฉันถึงไม่ได้รับอนุญาตให้ทำงานหลังจากซื้อบ้านไปแล้ว จากเซี่ยงไฮ้ ความคิดเห็นชาวเน็ตจีนท่านต่อมาครับ ต้องมีสามีหรือภรรยาในประเทศไทยด้วยถึงจะทำธุรกิจในไทยได้ จากมณฑลเจียงซู ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ มาที่เกาะไหหนานบ้างไหหนานปลอดวีซ่าสำหรับรัสเซีย จากเซี่ยงไฮ้ มุมมองท่านต่อมาครับ ใช่มาที่ไหหลำบ้างก็ได้ จากฉงชิ่ง คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ เพื่อนของฉันหลายคนซื้อวิลล่าในประเทศไทย และปรับปรุงใหม่เพื่อเก็บค่าเช่า จากมณฑลเจียงซู ความคิดเห็นชาวเน็ตจีนท่านต่อมาครับ ฉันจำได้ว่าชาวต่างชาติไม่สามารถซื้อบ้านในประเทศไทยได้ และบริษัทต่างๆก็สามารถถือหุ้นได้ไม่เกิน 49% เท่านั้น จากยูนนาน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ประเทศไทยไม่ใช่สถานีถ่ายโอนร่างกายมนุษย์หรอกหรือ จากซานตง มุมมองท่านต่อมาครับ ในประเทศไทยมีชาวรัสเซียจำนวนมากมาโดยตลอด และคุณสามารถบอกได้โดยดูจากรูปร่างและรูปลักษณ์ของพวกเขา จากเสฉวน คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ ไม่น่าแปลกใจเลยที่ตอนที่ฉันไปที่นั่นมีคนรัสเซียเยอะมาก ประเทศไทยกำลังล่อหมาป่าเข้าบ้าน จากเซี่ยงไฮ้ ความคิดเห็นชาวเน็ตจีนท่านต่อมาครับ ฉันสงสัยทำไมไม่ค่อยมีคนต่างชาติมาเที่ยวเวียดนามก็มีชายทะเลเยอะไม่น้อยไปกว่าพวกเสียม จากยูนนาน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ชาวรัสเซียเคยชอบไปทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แต่เนื่องจากการคว่ำบาตรพวกเขาจึงไปได้แค่ภูเก็ตเท่านั้น ทำไมผู้คนจำนวนมากถึงหลงไหลทะเลในประเทศไทย จากเจ้อเจียง มุมมองท่านต่อมาครับ พวกรัสเซียที่วิ่งอยู่ล้วนแต่เป็นคนรวยทั้งนั้น จากกุอิโจ คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ ตอนนั้นฉันรู้สึกประหลาดใจมากที่เห็นตัวอักษรไทยจีนและรัสเซีย บนป้ายร้านอาหารและร้านค้าในจังหวัดภูเก็ต นี่ไม่ใช่สิ่งล่าสุดชาวรัสเซียเข้ามาที่นั่นมานานหลายทศวรรษแล้ว หากสนใจสามารถค้นหาคำว่าภูเก็ตรัสเซียบน Google ได้โดยตรง จากกัมพูชา ความคิดเห็นชาวเน็ตจีนท่านต่อมาครับ ขณะนี้รัสเซียสามารถเรียกร้องเพื่อปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ของรัสเซียในประเทศไทยได้ จากปักกิ่ง ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ทำไมไม่มาจีนทำไมไม่มาจีน ผู้หญิงรัสเซียแต่งงานกับคนจีนได้และสามารถตั้งถิ่นฐานในจีนได้ จากฟูเจียน มุมมองท่านต่อมาครับ พัทยาก็มีนักท่องเที่ยวเยอะภูเก็ตคนผิวขาวเยอะ และกรุงเทพมีชาวจีนเยอะ จากเจ้อเจียง คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ ภูเก็ตมีชาวรัสเซียเยอะมากจริงๆ และก็มีบาห์เรนและอินเดียเยอะมาก จากกวางตุ้ง คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ ไทยเตรียมเป็นรัสเซีย2 จากกวางสี ความคิดเห็นชาวเน็ตจีนท่านต่อมาครับ หมาป่าผู้หิวโหยออกล่าทุกที่และไม่เคยเปลี่ยนแปลง จากกวางตุ้ง ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เมียนมาอยู่ไม่ไกลจากภูเก็ต พม่าควรหลอกรัสเซียสัก2-3 คนให้ไปที่นั่นดีไหม จากซานซี มุมมองท่านต่อมาครับ ว่ากันว่ามีเหตุการณ์เหนือธรรมชาติเกิดขึ้นมากมายในภูเก็ต รายงานว่ามีสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้นที่ภูเก็ต จากเซี่ยงไฮ้ คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ ไม่น่าแปลกใจเลยที่การรักษาความปลอดภัย
ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะแย่มาก เพราะมีชาวต่างชาติมากหน้าหลายตามาอาศัยเยอะเกินไป จากเจ้อเจียง ความคิดเห็นชาวเน็ตจีนท่านต่อมาครับ จบแล้วประเทศไทยกำลังจะมีรัสเซียเป็นพี่ชายเร็วๆนี้ จากอันฮุย ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ทำไมรัสเซียไม่มาซานย่าบ้างซานย่าอยู่ใกล้กว่า บรรยากาศไม่ได้ไปกว่าทะเลเสียม จากจีหลิน มุมมองท่านต่อมาครับ เกาหลีใต้ไม่แบนรัสเซีย ช่วงนี้มีชาวรัสเซียเที่ยวเกาหลีใต้เยอะมากเช่นกัน จากเกาหลี คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ รัสเซียเอาชนะไทยได้ในไม่กี่นาที จากตุรกี ความคิดเห็นชาวเน็ตจีนท่านต่อมาครับ ประเทศไทยมีประชากร 80 ล้านคนและกองทัพ 2 ล้านคน ในช่วงสงครามซึ่งมีศักยภาพในการทำสงครามมากกว่ายูเครนมาก จากเสฉวน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ คุณภาพของประชากรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ดีเข้าใจหรือยัง จากเซี่ยงไฮ้ มุมมองท่านต่อมาครับ มีจีนและประเทศอื่นๆ จัดอยู่ในกลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย จากซินเจียง ความคิดเห็นท่านสุดท้ายครับ ในใจคนไทยไม่ชอบคนจีนและคนไทยชอบดื่มน้ำเมาเหมือนคนลาว จากซานตง